เคสวัสดีครับมาพบกับ STARFIELD อีกครั้งนะครับอันนี้เป็นพาร์ทที่19แล้วเนาะคิดว่าน่าจะเป็นพาร์ทสุดท้ายแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีพาร์ทต่อไปหรือเปล่านะครับเบื้องต้นเนี่ยเราเหลือเควสที่ต้องทำอยู่2อันอันนี้เป็นเควสไม่เกี่ยวแล้วอันนี้เป็นเควสที่เก็บพลังนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเควสที่จะทำก็คือมี build artillery on your ship นะครับแล้วก็สร้าง artillery ที่ยานนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ optional คือพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนที่เราจะจบไปนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนๆกันแล้วเราก็จะสร้าง artillery ที่ชิปแล้วก็ทำตามที่เควสบอกนะครับเพื่อทุกคนนั่นรอที่เดอะลอดครับไหนดูซิคนแรกเลยวัสโกเลยอะ Captain Allen, you have returned. A cursory scan indicates that you are in good health. It appears Constellation's current mission is at its end. It is customary to offer congratulatory statements. วัสโกบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าภารกิจของ Constellation ปัจจุบันจะถึงจุดจบแล้วนะครับก็จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วเขาก็บอกว่าขอยินดีด้วยนะครับเราก็จะบอกว่านายด้วยนะนายก็ควรจะได้รับความไพรส์ก็คือแบบว่าเชิดชูเหมือนกันนะครับ Thank you. If I were sentient, I am sure I would be feeling a great sense of pride and increased social connectivity to you. I hope the process of becoming starborn is done without causing any physical trauma. But given the unknown physiological requirements of crossing universes, that seems unlikely. วัสโกบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามีร่างเนื้อเนี่ยเขาคงจะรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองกับทุกคนมากขึ้นนะครับรู้สึกจะใกล้ชิดสนิทสนมกับคนอื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เขาหวังว่าโปรเซสต่อไปที่จะเป็นสตาร์วอร์เนี่ยก็คือการข้ามจักรวาลเนาะขอให้ไม่มีผลต่อร่างกายนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันเราจะบอกว่าเราก็แซวว่าเราลองดูไหมว่าโรบอทจะเป็นสตาร์บอร์นได้ Given that the starborn encounters have so far not included any robots, the safe assumption is that I will need to remain behind if we do not see each other again. Goodbye, Captain. From a statistical standpoint, you have been an unusually effective member of this team. วัสโกก็บอกว่าไม่น่าจะมีสตาร์บอร์นที่เป็นหุ่นยนต์นะครับแล้วก็เขาก็ไม่อยากไปด้วยแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าเราไม่เจออีกก็ขอให้เราโชคดีนะครับแล้วก็เราเป็นทีมคนในทีมที่มีประโยชน์กับทีมมากๆนะครับบายบายวัสโก Captain Allen, I am fully updated and ready to assist with tasks. โอเคไปดูบาเลต Fascinate me. Finally, these new universes won't know what hit them. Forget about the Starborn and the Hunter. It's Barrett and company from here on out. เขาบอกว่าเหมือนกับอนาคตไม่ใช่อนาคตอีกยูนิเวิร์สหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่รู้ว่าใครที่กำลังจะมานะครับก็เป็นกลุ่มบาเลตนั่นเองอะไรพูดแซวๆเนาะไม่มีอะไรครับเราจะบอกว่าเราคุยแค่เราเรียกว่า Constellation ดีกว่านะ I suppose we can do that. Classic. Look, if this is a are we doing this or not talk, then stop right there. We're doing this. The multiverse waits for no one. เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องที่ว่าทำหรือไม่ทำหยุดเลยนะครับเราทำแน่นอนนะครับเราก็จะบอกว่าอันนี้แปลว่าอะไรวะไม่ควรน่าจะพูดในเวอร์ชันที่เราดีกว่า Yeah, that's why I said it first. อ๋อฉัน See you on the other side. อะไรแปลว่าโชคดีแล้วเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับ I know now isn't the best time, โอเค but I need to talk with you later. Dip your ear for a moment? It would be a shame to pack up all the modifications to the eye for finding the artifacts. But she's earned a break. Gilded our fortunes for sure. ครับวันนี้บอกว่าอาจจะน่าอายนิดหน่อยที่เราต้องเก็บของอุปกรณ์จาก DI ที่หา artifact ยกเลิกไปนะครับ
แต่ว่าดีไอควรจะได้พักผ่อนบ้างนะครับทำงานมาตลอดนะครับฉันน่าจะพูดแบบเดียวกับนายนะวลาดิเมียร์เราทำพวกนี้ไปสำเร็จถ้าเราขาดนาย I'm just an old blade in the dark trying to make good. I'll be taking up the chair when everyone's gone in the Unity. Set Constellation's course for another new beginning. Not my first time at the helm for a crew, but going to take it slow. เขาบอกว่าทุกคนน่าจะถ้าทุกคนไปเนี่ยเขาก็น่าจะเปลี่ยนกลุ่มนี้นะครับให้เป็นเริ่มการเดินทางใหม่นะครับเราก็จะบอกว่าConstellation เนี่ยถ้าอยู่ในมือนายมันดีแน่นอน Don't know about that. Intend to keep teaching folks how to play the troublemaker's game. No use being an explorer if you aren't a little dangerous. Well, tipped your ear long enough. I'll be smiling as you walk through eternity's gate. Give the next universe something to talk about, yeah? วันรีเวียบอกว่าก็ขอให้โชคดีนะครับเขาน่าจะยิ้มอยู่ตอนที่เรา We did it! We have ตอน all ที่เรา artifacts! ตัวละครอื่นมาตอนที่เราก็เดินเข้าประตูว้าร์ปไปอีกที่หนึ่งเนาะโอเคคุยกับคอล่าดีกว่า I can't wait to get to the Unity! I've been reading all about parallel universe theory, and I'm so ready to meet another version of me. You think it's okay if I call them Cora too? คอล่าบอกว่าอดใจไม่ไหวที่จะไป Unity จะไปอีกมัลติเวิร์สหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าเอาทุกคนไปด้วยหรือเปล่านะครับผมไม่ชัวร์นะครับเขาก็บอกว่าถ้าไปเจอคอล่าคนที่2นะจะคิดยังไงนะครับเราจะบอกว่าเดี๋ยวเราก็หาทางได้เองนะ I'll have to check all my charts and double check all the locking mechanisms and see what kind of differences there are in the next universe. You know, in case we get into the kind of trouble we always do. Look, Dad said that there's a chance we might all get separated after we go to the Unity. You don't think that's going to happen, do you? คอล่าบอกว่าพ่อเขาเนี่ยคือแซมเนี่ยบอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะแยกกันนะครับตอนที่เราไปที่ Unity นะครับเขาก็ถามว่าเราคิดแบบเดียวกันไหมเราก็บอกว่าอาจจะมันคือความเสี่ยงที่เราทุกคนจะต้องเจอ That's what Dad said. I feel kind of bad, you know? That I want to go anyway. I'm sure gonna miss the lodge, but I can't wait to see what happens next. โอเคซาร่าก็บอกว่าก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าอยากจะไปอยู่ดีนะครับคงคิดถึงที่หลอดนี่แน่นอนนะครับโอเคตรงนี้ไม่ใครอยู่อีกอะเหลือใครเหลือมาเทโอหรือวอลเตอร์ตรงนี้หมดแล้วนะวลาดิเมียร์มาเทโอ Ask if you've got questions. Speak up if you have ideas. We're all here for the same reason. I've thought about it, and as much as I would love to see the Unity the way Keeper Aquilus has experienced it, I'm not coming with you. เขาบอกว่าเขาน่าจะไม่มากับเรานะครับเราก็เข้าใจThank you. I know this is probably coming as a surprise. I think I need to look for my answers here, in this universe. And I can't leave my parents. I know they would understand, but they're not getting any younger. เขาบอกว่าเขาอาจจะหาคำตอบของเขาเองที่จักรวาลนี้นะครับแล้วเขาก็ไม่อยากจะ ทิ้งครอบครัวมาด้วยนะครับทิ้งคุณพ่อทิ้งคุณแม่มานะครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเริ่มแก่แล้วก็จะโชคดีแล้วกันมาเทโอ You too. I know I'm flaking out at the end, but I'm glad I was a part of all this. โอเคเหลือแซมเหลือแอนเดชาวอลเตอร์นี่วอลเตอร์อยู่นี่เอาคุยวอลเตอร์ก่อนเลย The artifacts are all gathered. We've done it. There's nothing like an investment paying off.
We've succeeded beyond my wildest dreams. Everyone should feel proud. เขาบอกว่าอันนี้คือจุดสำเร็จที่สุดมากกว่าการลงทุนที่เขาเคยค้นพบมานะครับแล้วทุกคนควรจะภูมิใจเนาะเราก็จะบอกว่า Constellation เนี่ยทำไม่สำเร็จแน่ถ้าไม่มีการสนับสนุนจาก STARFIELD นะครับขอบคุณมากวอลเตอร์ Oh no. This moment isn't about my corporate holdings, no. Being part of Constellation was just for me. Although there's always opportunities, I'm not above taking advantage of what we learn as a group. Alas, while I would like to take the final jump with everyone, I'm afraid the saying, you can't take it all with you, has caught up to me. There might not be a Stroud Eklund in the next universe, and certainly not mine. And I would be a poor choice of company if I was, well, poor. ก็วอลเตอร์บอกว่าก็เขาไม่ใช่เพราะเขานะครับไม่ใช่เพราะ STARFIELD นะที่มาสนับสนุนที่นี่มีแค่เขาคนเดียวนะครับก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะเขาชอบการเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เขาก็บอกว่าในอีกยูนิเวิร์สนึงเนี่ยอาจจะมี STARFIELD อยู่ก็คือบริษัทของเขาเองนะครับหรือไม่มีก็ได้นะครับโอเค I do have other things that require my attention, you know. โอเคแล้วก็เขาจะบอกว่าอ่ะเราแซวๆเขาหน่อยถ้าเจออีกยูนิเวิร์สนึงถ้าเราเจอนายที่จนนะเดี๋ยวเราให้นาย5 เครดิตแล้วก็ไม่เก็บดอกเบี้ยด้วย You see, that's a bad lesson to teach. Time is money, and an interest on a loan is the incentive to remember that. Goodbye, my friend. If I could borrow a bit from Sebastian Banks, bring light into the darkness of the unknown. วอลเตอร์บอกว่าโชคดีนะครับแล้วก็พูดคำหนึ่งของเซบาสเตียนแบงค์คือคนที่ก่อตั้งกลุ่มนี้นะครับบอกว่าให้นำพาแสงสว่างไปสู่ความมืดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคต่อไปเป็นโนเอลนะครับโนเอล As much as I love uncovering new questions, I wouldn't mind a few answers now and then. So I know we aren't keeping all the artifacts here anymore, but I think I can get some good readings from your ship. You have no idea how excited I am to analyze the data after you jump to the Unity. I'm gonna make some coffee. Pull an all-nighter. เขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าเราไม่ได้เก็บอาร์ติแฟกต์ไว้ที่นี่เนาะเรารวบรวมอาร์ติแฟกต์กันครบแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจัมป์ไปที่ Unity เนี่ยเขาก็จะขอตรวจสอบข้อมูลขอ analyze ข้อมูลนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะนั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งดู analyze ข้อมูลของเราตอนที่เราจัมป์เลยเอาเข้ามาได้ด้วยเหรอ You can analyze your data on the ship you coming with us What? No. I do not do field work, especially not the restructuring yourself at the molecular level kind. Or whatever the Unity actually does to make you starborn. Anyway, Vladimir and I have been talking, and we're both staying here. Someone has to keep Constellation going with so many people leaving. It'll be pretty quiet at first, but that's what Constellation has been doing forever, right? An old generation moves on, a new one moves in. เขาบอกว่าเขากับวลาดิเมียร์คุยกันแล้วจะอยู่ที่นี่นะครับเขาไม่ใช่คนที่ลงไปสำรวจหน้างานเท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาบอกว่า Constellation Group เนี้ยจะต้องอยู่ต่อไปนะครับเขาจะเป็นคนดูแลกับวลาดิเมียร์เองนะครับโชคดีโนเอลขอบคุณสำหรับทุกอย่าง Okay, I promised myself I wouldn't cry, and I'm sticking to that. So, goodbye. I'll miss you all. Okay. I must confess, the hum of a grav drive makes me feel alive. Coming up on the end of a long ride here. We got all the artifacts. Are you ready for what comes next? Might not see each other on the other side.เขาบอกว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วเราอาจจะถ้าเราเกิดเราจัมป์ไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นอาจจะไม่เจอกันในอีกโลกหนึ่งนะครับเราบอกว่าตอนนี้ฉันกังวลมากแซมฉันไม่อยากโกหกเลย Yeah, so am I. Hey, listen, you're probably wondering about Cora.
I played it over in my head 1,000 times, and I've made up my mind. She's coming with. I know what everyone's gonna say, but even if I told her no, she'd find some way on board that ship. And if we stayed behind, we'd both regret it. เขาบอกว่าคอร่าเนี่ยจะมากับเราด้วยนะครับแล้วก็เขาคิดแล้วนะครับถ้าเขากับคอร่าไม่มาด้วยนะครับเขาคงเสียใจเป็นแน่ๆนะครับเราจะตอบว่าเราว่าห้ามไม่ให้ตระกูลโคเนี่ยผจญภัยไม่ได้เลยใช่ไหมเข้าใจแล้ว I'm sure plenty of the others won't like it, and I'll be worried like no tomorrow if we don't end up in the same place. But I gotta keep telling myself that Cora's ready for this. And hey, same goes for you. If we don't see each other on the other side, it's been all worth it. โอเคครับแซมคงบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจอกันอีกจุดนึงเนี่ยแต่ขอให้รู้ไว้ว่ามันคุ้มค่ามากนะครับโอเคแอนเดจา What is it? So, the unity awaits. เดี๋ยว Right. อย่าค้างอย่างนี้สิเกมคุณภาพ If you are free soon, could we talk? The path the hunter chose could only end one way. I am sorry you had to be the one to do it. เขาบอกว่าเขาเสียใจนะครับเสียใจด้วยนะครับที่เราจะต้องเป็นคนฆ่าเดอะฮันเตอร์นะครับแต่จริงมันมีให้เพอร์สูตนะแต่ผมไม่ได้เพอร์สูตไปนะครับก็อาจจะมีอีกจักรวาลหนึ่งก็แค่อาจจะให้อาร์ติแฟกต์กลับคืนมาให้อาร์ติแฟกต์ให้เรานะครับโดยที่ไม่ต้องสู้เนาะเขาบอกว่าI'm not sureว่าสไลด์จริงๆเขาฆ่าซาร่านะแต่ก็จริงๆก็ไม่เป็นไรต้องจบแบบนี้ I แล้ว suppose that is true. It is reasonable that anyone who had an artifact would eventually be a target for him, no matter what else he said. The hunter was in this for himself only, amassing power at the cost of all else. The emissary seems more reasonable, I suppose, but do you believe they have the right to dictate how the artifacts are used? อาจารย์บอกว่าคิดว่าพวก Star Wars เนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะใช้อาร์ติแฟกต์ที่เขาหาได้ไหมเขาบอกว่าเราก็จะบอกว่าเพราะว่ามันมีพลังอำนาจมากนะครับจะต้องมีใครบางคนที่จะคอยเช็คอยู่เสมอนะครับ Maybe. I am not sure that simply being the first through a door should allow you to decide who else gets to pass. I want you to know that I recognize that you have been forced to make some unbelievable decisions. You are a valued member of Constellation and an ally. I will trust your judgment and stand by you until the end. อาจารย์บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีค่ามากในกลุ่ม Constellation นะครับแล้วเขาจะยืนข้างเราเสมอไม่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับขอบคุณสำหรับ I การ am สปอร์ต glad, thank you and I am happy to give it. I know you have much on your mind, so I will not keep you further. But I will be here when you are ready to take on whatever is. โอเคนะครับเรียบร้อยครบแล้วนะครับทุกคนแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปที่อัมเมลลี่ต่อนะครับแล้วเดี๋ยวสร้างไอ้เครื่องอัมเมลลี่ต่อเลยไปที่ยานสร้างเครื่องอัมเมลลี่ไปมาจบเกมกันครับ
เคครับก็ตอนนี้มันก็แค่ให้เราสร้างแก๊ปไดเนาะแล้วก็วิวไปเนี่ยโอ้โหอ๋อมีตัวเราอีกคนนึงอยู่นี่นะครับไงเพื่อน You made it. I hope you're enjoying the view. I never get tired of staring at it. Eternity. เขาบอกว่าเราเองนะครับบอกว่านายมาถึงแล้วเขาบอกว่าไม่เคยน่าเบื่อเลยที่ได้มองความเป็นนิรันดร์นายคือฉันเนี่ย A thought occurs. Can anyone ever truly experience reality outside of oneself? All of time and space filters through a singular perspective. I am as much you as you are a part of everything. All points connect to here. When a star is born or dies, its existence beats through the heart of this place. The unity. I have seen all you are, have been, and could be. Do you feel like you've lived a good life? Is there anything you regret? เขาก็บอกว่าเขาก็คือส่วนหนึ่งของเรานะครับแล้วก็ทุกอย่างในทุกอย่างเนี่ยมันจะทุกอย่างที่เป็นเราเนี่ยมันจะกลับมาสู่ที่มันเชื่อมต่อกันแล้วก็เข้ามาสู่ที่นี่ที่คือ Unity นี่เองนะครับเป็นเราก็ได้อาจจะเป็นก็ได้หรืออยากจะเป็นก็ได้นะครับแล้วเขาก็ถามว่าเราพร้อมหรือยังเรารู้สึกเสียใจอะไรกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำไหมอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเราหมายถึงว่าทุกคนมีความเสียใจแหละแต่อยู่ที่ว่าเราจะซื่อสัตย์กับมันไหม Fair. I wonder what your decision will be then. In order to become Starborn, you must give the universe one last thing. Yourself. That intangible part of you. That something that makes you unique amongst the infinite will explode like a supernova. A part of you will fuse with the essence of this universe, while another part leaves it behind forever. Do you understand what I mean? This one final leap will change this universe forever, even as you leave it behind. เขาบอกว่าถ้าเราจะเป็นสตาร์บอลเราต้องให้สิ่งหนึ่งก็คือตัวเราเองนะครับแล้วก็เราต้องทิ้งโลกไว้ข้างหลังนะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนะครับเราจะถามก่อนอยากรู้เหมือนกันอาร์ติแฟกต์กับวิหารพวกเนี้ยใครเป็นคนสร้างมัน Unknowingly, you just answered your own questions. For who creates things but creators? That is what they have been named throughout the endless circle of time. Are they one or many? Human or alien? Terrestrial or celestial? One day you might even meet the creators, but not this day. As for the why, so that you could ask that very question, so that you could stand before me for time immemorial and delve into the mysterious of the unending cosmos. เขาบอกว่าถามไปแล้วว่าทำไมใครสร้างอาร์ติแฟกต์อะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นใครก็ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะเจอก็ได้แต่น่าไม่ใช่วันนี้นะครับเขาจะบอกว่าสตาร์บอลบอกว่ามันเป็นการเกิดใหม่แต่เหมือนจะตายหรือเปล่า
Much like the death of a star creates new kinds of matter, so will the part of your being become fused with the unity itself. That part is what becomes starborn and crosses into the multiverse. Through your eyes, it will be as if waking up from a dream. Walk into the gate of light, and you will become starborn. Everything will vanish, and you will awaken somewhere else. But that isn't your only potential destiny. You could turn around, walk away from the unity until the stars fade away, and you will wake up on your own ship, in your universe. You could live out the life you have. I have enjoyed speaking to you once again. All of you. Every version that is here in the unity, right now. Go out into the stars. เขาก็ให้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะไปเกิดใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะไป As you consider stepping towards infinity, I offer you a glimpse into what will happen to the universe you may be leaving. As the essence of who you are is spread throughout space and time. โอเคอ๋อนี่ไงนะครับ The gate of light will take you to another universe, or simply walk away until the stars fade. โอเคอันนี้คือการไปเกิดใหม่เป็น Starborn นะครับถ้าเราเดินย้อนกลับไปเราก็จะกลับไปอยู่ในโลกนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำมานะก็จะมีเควสเรื่องอื่นๆนะครับที่เราได้เล่นในนี้ก็มีเรื่องเซสเตฟกับคิมสันฟรีดนะครับเดี๋ยวถ้าผมเล่นนิวเกมพาร์ทใหม่หรือว่าไปเล่นเกมใหม่ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่องแยกให้ดูนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Constellation นะครับอันนี้เป็น Starborn นะครับพวก Starborn อิมเมอร์ซรี่หรือเปล่าอันนี้อิมเมอร์ซรี่ The emissary remains in this universe, but your faith in them inspires them to seek out those they believe are worthy of finding the unity. Many noble Starborn will be reborn under their guidance. ก็คืออิมเมอร์ซรี่เนี่ยได้รับผลกระทบจากเราว่าเราเป็นผลช่วยเขานะครับแล้วก็เขาก็จะตามหาสตาร์บอลคนใหม่ที่จะเข้าร่วมยูนิตี้ด้วยกันเรานะครับอันนี้เป็นเรนเจอร์นะเป็นฝั่งเรนเจอร์ Ron Hope's downfall proves once again that the Free Star Rangers put justice above petty power plays and politics. A sense of commitment to the common good grows throughout the Free Star Collective. Acts of heroism and noble sacrifice increase. โอเคครับก็สิ่งที่ถูกก็ต้องถูกเสมอนะครับก็คนที่มีนักการเมืองหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะนโยบายต่างๆอะไรก็จะอยู่เหนือความผิดไม่ได้นะครับความถูกต้องไม่ได้นะครับอันนี้ในเกมนะในเกม The Constellation membership who stays behind will in time publish their data about the discovery of the artifacts, the Starborn, and the Unity. Space exploration across the settled systems is given new life as people search for hope out there in the stars. โอเคคนที่อยู่ใน Constellation กลุ่มที่ยังอยู่นะครับก็คือนี่ทั้ง4ท่านนะน้องเอลวอลเตอร์มาเทโอแล้วก็วลาดิเมียร์นะครับอยู่ต่อนะครับแล้วเขาก็ได้พับปิดประกาศเรื่อง Unity เราไปเรื่อง Starborn แล้วก็เรื่อง Artifact นะครับแล้วก็เรื่อง Multiverse นะครับอันนี้เป็นอีกเควสนึงนะครับที่เราเล่นนะครับอันนี้เป็นเรื่องแยกที่ผมน่าจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทอร์มอร์ฟนะครับเอเลี่ยน The use of an engineered microbe on the terramorphs leads to a near extinction of the species. Fear of aliens declines throughout the settled systems. Belief in the UC as the most well-protected area of space grows. อันนี้คือที่เราเล่นมาเนาะจักรวาลโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าสู่นี้กันแล้วก็จบเกมเนาะเราจบเกมแล้วนะ Although you leave this universe behind, a new universe awaits you. Who will you be in this one?
What choices will you make? เขาบอกว่าถ้าเราลีฟไปแล้วเราจะเป็นใครต่อไป เราจะเลือกยังไงเราจะเป็นใครก็ต้องไปลองดูกันบายโอเคครับเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังไงขอบคุณมากนะครับที่อยู่กันมาจนถึง EP สุดท้าย EP ที่19นะครับแต่ว่าตัวเกมน่าจะยังไม่จบนะครับหมายถึงว่าจะมีเล่นให้เล่นนิวเกมต่อไปได้นะครับส่วนเรื่องแยกที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางฝั่งคิปสันเฟสนะครับแล้วก็เรื่องทางฝั่ง UC แล้วก็ทางเรนเจอร์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นแยกให้ดูด้วยนะครับเป็นส่วนเสริมนะแล้วก็แน่นอนครับในอนาคตเกมนี้น่าจะมีDLCมาแน่นอนนะครับก็คือ DLC Shattered Space นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรไม่รู้แต่น่ามาปีหน้านะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงขอบคุณมากครับขอบคุณมากถ้าเกิดว่าใครมีเกมไหนที่อยากให้ผมเล่นนะครับก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันสำหรับซีรีส์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ